สัมมาปัสสะจักรกัสสะมะหูสำหรับภารกิจนะครับทบทวนนะครับทบทวนอุปกรณ์ทบทวนกำลังดันของเรานะครับจะใช้ได้ไหมนะครับก็ล้างลาไปนานไม่ลึกนะครับทำความหลายคนไม่เคยมาดำที่นี่นะครับฉะนั้นมันเป็นพื้นที่แปลกใหม่ฉะนั้นบัดดี้ก็ควรจะเป็นบัดดี้ลงไปด้วยกันนะครับเกาะกันไปบัดดี้ไม่น่าจะหลงนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างใสอยู่ประมาณทัศนวิสัย2 เมตรป๊อปไม่ออกก็ให้ขึ้นสัก2-3 ฟุตลองป๊อปดูใหม่อีกรอบถ้าไม่ได้จริงๆก็ให้ขึ้นมาอีกพอมองเห็นนะมันเป็นตะกอนบ้างแต่ไม่ถึงกับขุ่นเกี่ยวคุ้งขึ้นมาถ้านิ่งๆนะครับเน้นคืออย่าทำให้ขุ่นถ้าขุ่นแล้วมันต้องนิ่งก่อนสักพักมันถึงจะใสนะทีนี้มันจะใสยากกว่าน้ำทะเลมันไม่มีกระแสน้ำฉะนั้นอย่าทำให้มันขุ่นดีที่สุดโอ้ยใส่ไม่ได้เขาจะพูดไม่มีเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้เปิดแล้วต้องเปิดกดรีเซิร์ฟขึ้นลงดูถ้ามีรีเซิร์ฟก็ทดลองกดเป็นชายไม่มีรีเซิร์ฟโอเคเทสมีทดลองหายใจครับได้จะหนึ่งโอเคครับอุเทน180 บาร์ทราบ180 บาร์ทราบลุก
ตั้ม 3 2 1 เรื่อง